อดนิยมและให้ทำท่าประกอบกูเริ่มแล้ว โอ้โหเดี๋ยวมันนิยมกันแหละของกูน่าจะอะไรอย่างงี้เฮ้ยนิยมมากกูว่าผู้บริหารก็กว่าใช่ไปดูบอร์ดตรงนี้ไปดูบอร์ดแถวนี้เลยออฟฟิศกูเนี่ยความน่ากลัวของผีปอบกับกระสืออ่ะกูดิสคัสนะทำไมกูว่าปอบดังกว่ากระสือวะของผมเปลี่ยนเป็นผีเปรตก็ได้กระสือมันไอคอนิกไงภาพมันชัดอะแต่ปอบเขาหน้าตาเหมือนคนไงแต่ว่าไปจกไงเขาเปลี่ยนเป็นเปรตแล้วไม่ใช่คือจริงๆอะผมเป็นผีเปรตแล้วนะกูอยากรู้เรื่องนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นลำดับวัดใจกับคุณเหน่งและคุณแจมนะครับแย่ คุณพร้อมที่จะมาเป็นเพื่อนกับพวกเราไหมคะอันนี้ก็ถามผมใช่ไหมเพราะทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดเลยชอบการหัวเราะตะกี้มันรู้สึกยังไงไหมคะรู้สึกแบบกูจะเป็นแกะดำอยู่คนเดียวแต่จริงๆเรารุ่นราวเขาเดียวกันไงวัยเลข3คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นไม่ได้เนี่ยเราต้องเลิกเป็นเพื่อนกันไหมก็ต้องพิจารณาอีกทีนึงเราต้องเจอกันบ่อยขึ้นเพื่อเราจะได้รู้ใจกันโอเคคุณ2คนเป็นเพื่อนกันไหมคะผมเหรอผมกับพี่เขาเหรอก็รู้จักกันนิดหน่อยรู้จักกันนิดหน่อยเดี๋ยวเป็นวันนี้แหละเอาวันนี้แหละพี่วันนี้รู้จักกันไม่ใช่หรอรู้จักกันแจมรุ่นน้องตั้งแต่รู้จักกันมานานแล้วใช่ตั้งแต่เด็กใช่คืออายุก็พอกันแหละแต่แจมเข้ามาทีหลังไงที่ช่องวันเดี๋ยวนะก่อนเล่นเกมขอถามนิดนึงคุณเป็นคนแบบเห็นกันครั้งแรกรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนยังไงคือคุณ2คนดูเป็นคาแรคเตอร์ที่ดูแบบคนละเฉดพี่เหน่งเขาก็เท่เขาก็ดูแบบตีไงเป็นหนุ่มตีอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นหมอด้วยไงไม่สนิทกูจริงอันเนี้ยมึงพูดมามึงไม่ต้องมึงพูดเอาจริงเอาจริงตอนเห็นพี่ตอนแรกอ่ะผมจำไม่ได้เว้ยแต่ว่าไม่เคยร่วมงานกันแบบจริงจังเลยนะเพิ่งมีตอนนี้แหละถ่ายซีรีส์แล้วร่วมงานกันแต่ก่อนก็ถามกันเรื่องนาฬิกาเรื่องแบบกีตาร์อะไรกันอย่างเงี้ยเฉยๆคือแจมเล่นกีตาร์แล้วเหน่งก็เคยเล่นกีตาร์ตั้งแต่เด็กก็เลยถามแจมว่าแบบเปลี่ยนสายกีตาร์เดี๋ยวนี้เขาใช้ยี่ห้ออะไรวะคือเราแบบเล่นแต่มัธยมไงอันนี้คือหาเรื่องคุยหรือว่าก็กลัวน้องเหงาไงไม่ค่อยเพื่อนเลยหาเรื่องคุยเอ็นดูแล้วเห็นแจมครั้งแรกรู้ยังไงไม่คือเห็นแจมครั้งแรกอ่ะคือมันเข้ามาแล้วมันเด็กมากมันเพียวมากแบบเป็นเด็กมาจากแต่วันนี้เขาดูโตมากเลยนะทรงคุณดูไม่คือตอนแก่แล้วไม่ใช่ดูมาชัวร์ดูแบบคือตอนเข้ามาผมเพิ่ง25ใช่25คือตอนนั้นแล้วแต่ก่อนมันเล่นดนตรีเป็นครูดนตรีป่ะหรืออะไรอย่างแล้วมาจากต่างจังหวัดแล้วก็แบบมาอยู่กรุงเทพพี่ผมมันก็อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็พวกพี่ๆก็ช่วยดูแลมันกันแป๊บนึงนะเท่ากับว่าคุณรู้จักกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะถ้าเทียบเป็นจำนวนปีอะแล้วตอนนี้ของผมประมาณ5 ปี 5-6 ปีคือแปลว่าเล่นเกมนี้ไม่ชนะไม่ได้นะเฮ้ยเอาจริงผมบอกผมไปเล่นเกมอะไรผมไม่เคยชนะเลยเฮ้ยจริงๆแพ้ประจำแสดงว่าปกติชอบเล่นเกมปะหรือไม่ชอบเลยถ้าเป็นบอร์ดเกมอย่างเงี้ยชอบเล่นอยู่ครับแต่แค่จะแพ้เฉยก็ไม่เป็นไรก็แพ้ตลอดแต่จริงๆลองดูเกมนี้ไม่ยากมาลองดูไม่แต่นี้มันใช้ความสามารถอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดวงด้วยป่ะไม่ดวงการรู้ใจความสามารถกับความรู้ใจเกมลำดับวัดใจในเกมนี้ทุกคนจะได้รับตัวเลขลับ1 ถึง 100สมาชิกทุกคนต้องช่วยกันจัดลำดับตัวเลขจากน้อยไปมากโดยห้ามบอกเลขตรงๆใช้คำใบ้บรรยายความรู้สึกหรือเปรียบเทียบให้ทีมเดาถูกทั้งหมดถ้าทายถูกถือว่าชนะแต่ถ้าผิดครบทั้ง3ข้อเกมจะจบทันทีไปลุยกันเลยค่ะโอเคมาจับกันคนละใบเดี๋ยวเราเริ่มเกมแรกกันเลยมาโอเคอันนี้ดูได้เลยนะได้เลยห้ามให้คนอื่นเห็นนะโอเคทุกคนดูเลขของตัวเองโอเคโจทย์ข้อแรกนะครับคำถามครับเครื่องดื่มในงานเลี้ยงยอดนิยมคุณคิดว่าเลขของเราคือเครื่องดื่มชนิดไหนแล้วเดี๋ยวมาเรียงของฉันเป็นเบียร์เบียร์น่าจะอันดับต้นๆป่ะอันนั้นคือเบียร์อันนี้คือเบียร์คือสูงเบียร์ผมน้ำมะเขือเทศอ๋อเขามารู้เลยเลขยังไงน้ำมะเขือเทศน้ำอัดลมอ่ะน้ำอัดลมเลือกชนิดโคล่าจินโทนิกอะไรเงี้ยขอมองตาน้ำมะเขือเทศสักเล็กน้อยคือไม่ใช่บัดดี้แมรี่อ่ะน้ำมะเขือเทศแบบเพียวๆอ่ะดิฉันคิดว่าน้ำมะม่วงเพราะตะกี้มองตาเขาอยู่มะม่วงแต่ผมว่าเป็นไปได้ลองดูงั้นเริ่มจากสูงแล้วกันพี่ดิมเปิดไล่มาสิเฮ้ยเร็วนะของดีมันเบียร์ถูกป่ะเบียร์เป็นชิล88โอเคต่อไปคือต้องมาลุ้นอันเนี้ยน้ำโคล่าอันนี้น้ำโคล่าโอเคอันนี้จินโทนิก
ที่จินนี่ก็ไม่ได้บ่อย จิน นะ ไม่ได้เยอะ จินไม่เยอะ ต้องสายคนชอบเฮ้ย อุ้ยฉันกลัว เฮ้ย เนี่ยมันอยู่แค่2 อันเนี้ย มะเขือเทศ ไอ้เน่งกูไม่แน่ใจ มะม่วงกับมะเขือเทศค่ะ มะม่วงไหมมะม่วงไหม และ ร้องเปิด เฮ้ยพวกเราดูเป็นเพื่อนกันว่ะเลิศเราเริ่มเป็นเพื่อนแล้วมาพร้อมเกมที่2เริ่ม โจทย์ข้อ ไม่ ที่ ชอบ สอง ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะ โจทย์ข้อที่ 2 นะครับ สายพันธุ์หมาที่คนนิยมเลี้ยง โอ้ย คุณเป็นสัตวแพทย์นะคะ ใช่แต่มันยากนะมันยาก มีเยอะปะ มันยาก สายพันธุ์หมา สรุปได้โดยเขาเลยนะเผื่อ ที่คนนิยมเลี้ยง โอเคมาเดี๋ยวผมจะใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมา นะครับ ของการเจอแบบคนไข้ อย่าไปเปิดตัวเยอะขนาดนั้น ไปก่อนเลย เอาในประเทศนี้นะ ในประเทศนี้ ในประเทศนี้ เท่าที่เราเห็น ดิฉันคิดว่าหมาของพี่พลอยหออะเลขฉันอะหมาพี่พลอยหออะขาสั้นๆแล้วน้อง ชื่ ก็ อ หน้า ว่าอะไร ยาวหน่อย มีความไส้กรอกนิดนึ นั่น ง คือพันธุ์อะไร เหมือนไส้กรอกอะ ดัชชุน ดัช ดัชชุ ชุ น น เหมือนไส้กรอกใช่ปะ ดัชชุนคิดว่าคือดัชชุนนะ ดัชชุน อ่า คิดว่าเลขนี้เป็นน้องเขาอะคิดว่า นี่คือดัชชุนตรงนี้ใช่ไหม คิดว่า ถ้านันดัชชุนของกูน่าจะแจ็คลาโซ่ แล้วแจ็คไม่เยอะกว่าเหรอ น้าแจ็คน้อยกว่าดัชชุนเปล่าวะ หรอผมว่าแจ็คเยอะกว่า ดัชชุนมันเพิ่งฮิตเว้ยแต่แจ็คเยอะกว่า อันกูเอากลับ แต่ว่าแต่ว่าแจ็คอาจจะเห็นตามสื่อน้อยกว่า อืม เพราะว่าคน แต่คนเลี้ยงเยอะ ก็ ถูกปะ ก็เยอะอยู่ อ่ะของกูบอสตันเทเรีย หน้าตาไงอะ มันเป็นยังไงพี่ ดารินคือ ดาริน Boston ดาริ ดารินกับเปอร์เซนเทเรียโอเค หมาจรจัด อ่ะหมาตอนจัดอยู่ตรงนี้ ที่คนเลี้ยงเยอะที่อ่ะ ไม่ใช่ แต่ ก็ หมาจรจัด ก็ ค มึ น ง ก็ พู เลี้ ด ยงนะเว้ย ก็มึงพูดทางผึ่งพันธุ์น่ะก็คิดไม่ออกอ่ะหมาอะไรอ่ะหมาอะไรหมาอะไรที่คนไม่ค่อยเลี้ยงอ่ะก็นั่นแหละ ประมาณนี้อ่ะเหลือคุณเหน่งกับคุณแจมแล้วค่ะ ที่เหมือนไซบีเรียนอะแต่ตัวใหญ่กว่า รัสกัน อ่ะ ผมว่าอยู่นี่อะ อลาสกันเนาะ ใช่ผมว่าคนผมไม่ค่อยเห็นนะ โอเค คือถ้าบ้านไม่มีพื้นที่พอหรือว่าแบบไม่พร้อมจะเปิดแอร์ให้ทั้งวันก็คงไม่เลี้ยงกัน คือถ้าใส่บิลเลียนยังเยอะอยู่แต่ถ้าอลาสกันอาจจะไม่ค่อยเห็นถูกไหม ใช่ พี่เหน่งคุณต้องตัดเชือกแล้วค่ะ หมอไง ผมเอาอันนี้โกลเด้นแล้วกัน อุ้ย สูงนะ โกลเด้นเลยเหรอ นะ ชื่อเสียงของฮาโตะอยู่ที่นี่ อ้าวกูพออย่าไปถึงนั้นเลย ชื่อเสียงของหมอเหน่งแล้วกัน เอาหมอเด็ก แต่หมอเอง โกลเด้นใช่ไหม เพราะคิดว่า เปิดด้วย เพราะคิด หมาจร เพราะคิด เปิดด้วยหมา เพราะคิดว่าเอางี้เพราะคิดว่าแบบถ้าก้อยแทงมาดัชชุนเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมาก เราต้องลองต้องลอง ไม่มั่นใจเลย เปิ ว่ะ ดเลย งั้นไล่จากไล่จากดีม น้องหมาจร โอ้โห คือจริงๆอ่ะ กูจะให้ปุ๊กกี้มากัดหน้ามึง คือหมาจรอ่ะ มันไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยงน้อยนะเว้ยแต่พันธุ์อะไรที่หนึ่งอ่ะมึงลองคิด พันผสมสัก4 อย่าง อันนี้ อันนี้ อลาสกัน อลาสกันอุ้ยกลัว กูก็กลัว โอ้โหโอเค ไอ้แจ๊บ เรียบร้อยเหรอบอสตันเจ๊เปิดมาเลยบอส ก็ ตันเจ๊ ถาม เปิด แล้ว มา เมื่อ เลย กี้ก็ถาม แต่มัน อยู่ ห่าง ไง กันนิดเดียวอ่ะ โอ้โห แต่กูดัชชุนกูได้อยู่ ลาชุนไป นิดเดียวจำนวน3 เลขมันยากอ่ะ มัน แม่ แค่ก็เลยลังเลไงว่าผมมันไม่ค่อยเคยเห็น โอ้แต่เล็กบิ๊บหน้า แต่ว่าที่เป็นข้อนี้ยาก อันเนี้ยจริงๆอลาสกันอ่ะถ้าเทียบกันเยอะกว่าบอสตันคนเลี้ยง หรอ ส่วนใหญ่คนเลี้ยงเฟ้นท์แล้วคนแยกไม่ออกเยอะ เพราะมัน แยกไม่ออกเยอะ น้องมันได้คล้ายๆกัน โอเค ยากอย่างว่าเนี่ย นะคะเฟลนะคะในเกมที่ 2 ไปที่เกมถัดไป ไม่เป็นไรเรายังมีอีก4 ข้อ ใช่ โอเคไปมา และโจทย์ข้อที่ 3 ครับ สถานที่ยอดนิยมสำหรับไปเที่ยวกับเพื่อน โอ้ยอันนี้ยากอ่ะเออผับ ไอ้ก้อยไปทับ เดินป่า เดินป่า เฮ้ยเดินป่าเย อุ้ย อะ เดิน นะ ป่า เดินป่า อย่าเบ้า in general นะ เดินป่า คนไปเยอะนะ ไปกับเพื่อน ไปกับเพื่อน จริง น้อย แต่ในป่า เชื่อกูน้อย ไปกับเพื่อนอะ เชื่อกูน้อยกูชวนใครไม่มีใครไปเลย เดินป่าเหรอ ไม่รู้แล้วแต่มึงวางเดินป่าไว้มึงวาง ประมาณนี้ หมายถึงว่าถ้าไม่ได้ไปถ่ายทริปอ่ะพวกเรายังไม่เคยไปเดินป่าด้วยกันเลย อาจจะไม่ได้แมสมาก ต่อ ลิเบีย ประเทศลิเบีย ไปไกลเลยวะโอเค กูชอบขนาดเพื่อนในนี้ยังอึ้ง ประเทศอะไรวะ เหลือ ประเทศลิเบีย คุณ2 คนค่ะ ผมเอาสวนสาธารณะ ก็ประมาณนึง ก็ เดินป่ากับก็ต้องไปสวน สวน ส่วนละสิมึง โอเค ไปงานวัดไป เฮ้ย
เถียงงาน งานวัดเยอะกว่า งานวัดไม่เยอะกว่าเดินป่าหรอ งานวัดเยอะกว่า เฮ้ย โยไปตอนนี้ยังไปกันอยู่เหรอ ไม่ลอยกระทง ไม่ก็ เจนเนอเรล ไม่มันก็ไม่ค่อยชวนกันเพราะว่าไม่ได้มีทั้งปีไง ไอเดินป่ามันไปได้ว่ะยกก่อนหาที่ใหม่ เอาแล้วแจม ไปโรงเรียนเก่า หรือว่า เอาไปเล่นสกี อ่า ก็น้อยกว่าเดินป่าสำหรับกู ถูกนะ มึงสกีต้องใช้ตังค์นะเว้ย ถ้าเป็นเพื่อน แต่ เดิน สกี เจนเน แบ อบ เรล แต่ส มันต้อง กี ไปเล่น อะ ต่างประเทศไง มึงเท่ากับว่าต้อง ใช่ เรื่องงบ ถ้ามึงเอาทั้งประเทศอะในประเทศเนี้ยยังไง แต่กูถามว่าเราเชิญกันไปเดินป่า เจนเนอเรลคนมันนี่เอฟฟอร์ด โอเคงั้นขอจากฝั่งนี้จากฝั่งนี้เลย ผับ ครับ กี่คะแนน ไป โอเค สวนสาธาร สวนสาธาร ณะ ณะ ไป โอ้โห แบบท้าเอามึงท้าอะไรอ่ะ แต่สวนสาธารณะก็ดูเลขนี้นะสำหรับกูอะ กูตอบ อันเดิน เดินป่า เดินป่า เดินป่าไง อ่ะเดิน ไม่นี่ไม่ใช่เดินป่า ใช่ เดิน เดิน ป่า ป่า เดินป่า เอาเดินป่า ส สกี กี มึงเดินป่าจริงๆ เดินป่าอาสกีได้อาสกี อันนี้อะไรนะ เดินป่ากูขอ เอา ดู งี้ สกี เอา หน่อ งี้ ย นี่มึงเป็นเพื่อนกันปะเนี่ยถามเล มึง ย กับกูเดินป่ายกนี้พี่เมีย ถูกได้ไงวะโชคดีจริงๆที่เปลี่ยนจากงานวัดเป็นสกี โอ้ยเกือบแล้ว งานวัดอ่ะอันนี้ เราต้องได้อีกคะแนนหนึ่งเราชนะละหยิบค่ะ ให้หยิบเลยค่ะ พร้อมนะครับ โจทย์ข้อต่อไปครับถ้าถ่ายรูปยอดนิยมและให้ทำท่าประกอบ ถ้าถ่ายรูปยอดนิยม กูเริ่ม ทำไมกูต้องได้เลขนี้ด้วย คุณอยู่วงการเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวมันนิยมขนาดโอเค อ่ะท่ากู โอเค ไป ท่าต่อไป ต้องทำท่าด้วย ของคุณน่าจะอะไรอย่างงี้ นิยมมาก ก่อนอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นิยมอยู่ เท่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยไปดู เอาจริงๆกูว่าผู้บริหารก็กว่า ใช่ มึงไปดูบอร์ดตรงนี้มึงไปดูบอร์ดแถวนี้เลย ออฟฟิศกูเนี่ย ออกไปก็เจอแล้ว อ่ะขอโทษนะพี่บอยก็น่าจะเคยทำได้ พี่บอยก่อนอกหมดอะ ล้างเอาไม่ได้เหรอ อาจจะยังไม่ถึงขนาดก่อนอก อาจจะเป็นแบบ ขึ้นมาทั้งมือดิมึงลงขึ้นมาทั้งมือกูว่าน้อยลงที่อะไรเงี้ยน้อยลงนิดนึงอ่ะให้มึงคิดใครอยากก่อนไหม เชี่ยของกูยากอ่ะไอ้ดีมไปก่อนดิ กูว่าของกูประมาณนี้ ก็โอเคนะโอเคเอาวางเลย ไอ้เชี่ยว างเลย มาหวะดีมเดี๋ยวกันนะ ท่านี้นะ วันนี้เนาะ โอ้โห ท่าไหน อะไร คะ วะ เอามาหนึ่งท่า หัวใจไปแล้ว อันนี้แล้วกันผมว่านะ คนจะไม่ค่อย อันนี้กับอันนี้ใครทำอันไหนทำมากกว่า ถ้ายุคเนี้ย ผมว่าอันนี้เยอะกว่า แต่อันเนี้ย general ป่ะ อันไหนเยอะกว่า อันนี้เขาจะแบบเจนซีถูกไหม Gen Z อันนี้คือเจนอะไรฮะ แม่เพราะอันนี้ น้อยกว่า อันนี้จะ ใช่แม่ดูทำได้ ผ อัน มว่า เนี้ อั ย นนี้เยอะกว่า ใช่ใช่ไหม ใช่เยอะกว่าโอเคเหลือเหน่งกะตี้ กูเอานี่อันนี้กูแล้วกัน กูเอางี้ ใช้หมองนั่งมาที่ ก็ไม่เยอะนะ ประมาณนี้ กูว่าของ นั่งสมาธิ ของกูมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันยากตรงที่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน มึงเดาจากนี่เบสผู้บริหารนะ อันแล้วมึงว่าถ้ากูเอาท่าเนี้ยมึงว่าสูงหรือน้อยกว่ามึง แต่เนื้อท่านี้เยอะ ใช่ ทั่วไปอ่ะคนทำ ไม่แต่คนทั่วไปเขาจะทำหรือเปล่า แต่กูว่าอันเนี้ยเยอะนะ แบบผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิง ทำ นั่นแหละฉันว่า ลองดูแล้วก็เป็น ไล่จากอันต่ ปึ้งทุกคนต้องทำท่าตัวเอง หรอ เริ่มแล้วเปิด ำไอ้ก้อยทำ แล้วมึงจะส่งสายตามาหากูแล้วว่าหรอ แค่รู้สึกว่าอันนี้เยอะ ปล่อยถ่ายรูปกัน1 2 3 อันเนี้ย อันนี้คือที่สุด เขาพูดเยอะสุด อันนี้ อันนี้ คือ เยอะสุด ที่สุด อันนี้ฮิตแน่ อันเนี้ยฮิตเพราะอะไร เพราะเราอยู่เจน Y เว้ย แต่เจนซีไม่ทำอะไรแบบนี้นะมึง ไม่ ใช่ปะ ทำนะ แต่ว่าถ้าเทียบเป็นแมสทั่วประเทศไอ้ท่านี้ยังไงก็ต้องกิน เพราะว่าประชาชน ใช่ กลุ่มวายเยอะอยู่ตรงนี้ กินท่านี้ แต่กูกด อันนี้ก็เยอะนี่ก็เยอะ อันนี้ก็เยอะ แต่กูก ไม่ ด แต่ของมันประเด็น ย คือของไอ้ ปะ ตี้ตอนแรกมันอันนี้แล้วมันเปลี่ยนเป็นอันนี้ไง แสดงว่ามันลดลงเหรอ ใช่มันลดลงกูว่ากูไม่ได้เยอะขนาดนั้น ลอง ลองดูลองดู ยังมีอีกตั้ง3 ข้อ เอา ท่า มา แรก เรามีโกเปิ้งนี่ เอ้า เอากูเราเกมกูตั้งแต่ข้อแรก เรียบร้อยเหรอ เอ้า โอ้โหเลขเดียว อันนี้คือดีมใช่ไหม ไม่ อันนี้คื อันนี้ของผม อันนี้คือแจม คือ แจม ใช่ค่ะ แจมอันนี้แจมอันนี้
อุ้ยก็เยอะนะถูกนะ โอเค ถูกนะเจ๊ ไม่ ไม่ผิดอ่ะ ผิด ยากกว่าเนี้ย ยากอ่ะ เห็นของไอ้ก้อยมันยากอ่ะ ก็เลยนึกว่าแบบอาจจะ2อะไรเงี้ย ใช่ จริงจริงจริงโควิด แต่กูว่าท่าเนี้ยยังมีคนท่านั่งสมาธิมีคนถ่ายรูปท่าสมาธิ ไปปฏิบัติธรรม มี เขาถ่ายอะไรเงี้ย ดีผู้ชายทำ เยอะแยะ ผู้ชายชอบทำ ไปวัดอ่ะ ข้อนี้เราไม่ได้ค่ะ เฟลเหลือเท่าไหร่ เอาไป ในกี่เกม อันนี้ยาก 2 ข้อสุดท้ายมา และโจทย์ข้อที่ มา 3ซีรีส์ต่างประเทศยอดนิยม แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โห โอ้ ซีรีส์หรือหนังหรืออะไรก็ได้ ซีรีส์ มันหนัง แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นหนังภาคต่อ ซีรีส์พอตเตอร์เป็นหนัง ที่กำลังจะทำซีรีส์อยู่ HBO แต่ยังไม่มา อ๋อ ยังไม่ เป็น มา ซีรีส์โอเค ใช่ ซีรีส์เกมออฟโธรนเฮ้ย หนังเหรอ ซีรีส์ อะไรวะมึงจะกลัวอะไรอ่ะ เริ่มระแวงแล้ว เกมพับโรนใช่ป่ะ ใช่ โคตรฮิตแน่ How I Met Your Mother โอ้ย ๆ เรื่องอะไร ใช่ติดกันไปเลย ไป ไม่เคยได้ยินเลยว่ะ แต่กูว่าทั่วโลกเอาในไทยใช่ไหม เอาไอ้กินเจเนอเรลในไทย ในไทย เอาในสังคมพวกเรา เมื่อกี้คุณอะไรนะ สังคมไทย เกม Game พั of บโรน Thrones โคจับปะ รู้ครับ มึงไม่รู้แย่แล้วนะ โลกิ โลกิ นาม ซีรีส์ ยังไม่รู้ ซีรีส์ แต่กูว่าฮาวไอเม็ดดังกว่าโลกินะ ว่าโลกิมีความโลกิยังนิชอยู่โลกินิช ฮาวไอเม็ดแม่งดังกว่า เฮ้ย จริงฉันว่าไฮ จ ไม่ ริงเหร ดั อ งกว่า จริง ไม่คนที่ดูมาเวลด้วยไง ใช่ ใช่ แต่ว่าคนดูมาทุกคนไม่ดูโลกิเว้ย มันเป็นแกแบบ พี่ดูปะ ซิทคอม ดู อ้าวเนี่ย แต่กูชอบมาเวลไง ได้ดูไหม ผมดูมาเวลแต่ผมไม่ดูโลกิ ไม่ดูโลกิเหรอ นี่ดูมายังไม่ดูโลกิเหมือนกัน เอาโอเคเอาไว้นี่แหละ เป็นโลกิใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ดังมากเลยใช่ปะเรื่องเนี้ย เฟรนก็ได้ เฟรนดีกว่า เฟรนละกัน ฉันว่าเฟรน ป่ะ ไม่เคยดู ไม่เคยเหมือน จบ แต่ก็ได้แต่ก็ แต่จะได้ว่าเป็นดังเป็นดัง ได้ วินนี่แต่พูมะ พอจะกะได้อยู่ ว่ามันน่าจะประมาณนั้น ไอ้นี่ฮิตมากเลยใช่ปะ ก็ค่อนข้างที่จะแมส โลกิเหมือนเดิมแหละ โลกิ จะได้เลือกง่าย งั้นกูเอาก็อตแทม โอ้อันนี้นะคือกูว่าของกูไม่ใช่เลขนี้ถ้าเอาจากอันนี้นะแต่กูเดาว่ามันอยู่น้อยสุดแล้วกัน คุณว่ากดแทมแมสน้อยกว่าโลกิถูกป่ะ อุ้ย คิดว่า โอ้โหน้อยกว่า เฮ้ยจริงเหรอ ว่าน้อยกว่าเพราะก็แทมผมก็ยังไม่ดูเลยนะ โลกิ ก่อน โล ก่อน กิ ก่ ดั อง นแทมคือนี้ก่อนแทมคือแบทแมนใช่ปะ ใช่ป่ะ แบทแมน ก็แทมแบทแมน อ่ะ3ก๊กในยุคนี้ 3ก๊ก 3 เอ ก๊ อก อ่ะ แต่สมัยเด็กๆกูชอบดูอ่ะ3 อ่ะ ก๊กไล่จากสูง แล้วจะสูงมาด้วยป่ะ สูงคืออะไรนะเกมออฟโธรนไง เดี๋ยวโทษ เปิดไป เกมออฟโธรน ปึ้งเขาให้ โอ้ โอ้โห ก็สูงมาก โอเค อันนี้ อันนี้ เฟนสูงอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายไหม โลกิไหม โล โล กิ กิ ไม่กูกับมึงกันแล้วเหรอ ก่อนไม่กูว่า ก็แทม เฮ้ย โอ้โห 3ก๊ก เฮ้ย เย่ โอเคมาข้อสุดท้ายค่ะ ครับและข้อสุดท้ายนะครับ โจทย์คือ ความน่ากลัวของผี อะไร ชนิด นะ ของผีเหรอ ชนิดของผี เช่นโทษนะเปรตอะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเคผีเปรตผีกระสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม คีย์คือนิยมหรือว่าน่ากลัวที่สุด เรามีการพูดถึงแล้วกัน อ่า กูยากนะอันเนี้ย ผีที่แมสโอเค ผีแมส พูดไป ผี เรา แม ก็ ส รู้จัก ผีจูออน ผีกระสือ ผีปอบ อันไหนแมส จวน ผีปอบ จูออน เห็นปะ ไม่ กู กู บอก ว่ากระสือ เห็นปะโอเคว่าอันนี้ไม่ได้ ก็นี่ไงก็เลยมาเถียงกัน ก็ เถียงกัน มันแล้วแต่ว่าอยู่จังหวัดไหน ก็ อ่ะลอง อ่ะ มันยาก ผม อะ ผีกระสือ อืมกระสือมาละ เอ้ยโทษนะเอ้ยเนี่ยอะไร กระหัง ดิฉันคิดว่าเลขดิฉันเป็นกระหัง ห่างอยู่นั่นเหรอ เฮ้ย ผีกะ ไม่รู้ กระหังสูงเหรอ มันจะอยู่ก กระหั ลาง ง ไงมันดูไม่ค่อย กระหังไม่ค่อยสูง กะเหรอ ผีกะรู้จักผีกะไหม รู้ รู้แต่ว่า ผีกะคืออะไรอ่ะ เอ๊ะเห็นไหม แต่กูใช่ คือผีปอบปะเหมือนกันปะ ไม่เหมือน ผีกะแบบ ผี โด กะ นเลี้ยงผี เลี้ยงผี เลี้ยงผี เพื่อทำเสน่ห์อะไรแบบเนี้ย รู้จักผีสิงปะ ดีมเวิร์มั้งดีมเวิร์มั้งผีว่าผีสิ โค ง ตร อะ ฉีกเลยอ่ะ ผีแม่นาค เออ ความแมสอะ ไอเหน่ง เอาผีปอบแล้วกัน อุ้ย ปอบ ปอบกับกระสือ ปอบกับกระสือ อ่ะกูดิสคัสนะทำไมกูว่าปอบดังกว่ากระสือวะ ก็กระสือก็ที่ไส้ปะ ใช่ กระสือ กู คือล กู อย ว่ากระสือดังกว่า ก็ไส้ลอยอ่ะมึง กูว่า เอางี้ มันไอคอนิก เอา อะ ใหม่ ภาพมันไอคอนิกอะ ของผมเปลี่ยนเป็นผีเปรตก็ได้ แช่บอก อ่า แช่บอกกูจะไปทำอย่างอื่น เอออันนี้เป็นผีเปรต ถ้าสมมติว่าพูดถึงกระสือกับปอบอันนี้ย้อนนิดนึง อ่า คือกระสือ แช่บอกมึงยังไม่จบกูเปลี่ยนเป็นเปรตแล้วมึงยัง คือก ไม่ ระ จบ สืออะในปัจจุบันอะ
มันดังกว่า แต่ว่าแต่ก่อนอะปอบ โคตรดัง มานำปอบมานำแต่ก่อน ไม่คือถ้าเป็นแถวบ้านผมที่อุดรเนี่ยปอบจะดังกว่า ใช่แบบจะนึกว่าปอบเป็นกินไส้กิน แต่ถ้ามากรุงเทพอย่างเงี้ยหนังอะ ก็ หนัง มันมีหนังเรื่องนั้นไงที่มี แต่งกระสือ หนังผีปอบมันไม่ค่อยมีแต่มันมีแต่หนังกระสือคนมันก็เลยเห็นภาพกระสือ คือกระสือมันไอคอนิกไงภาพมันชัดอะแต่ปอบเขาหน้าตาเหมือนคนไงแต่ว่าไปจกไง แต่เขาเปลี่ยนเป็นเปรตแล้วเขาเปลี่ยนเป็นเปรตแล้ว ไม่ใช่คือจริงๆอะ ผมเป็นผีเปรตแล้วนะ กูอยากรู้เรื่องนี้ แต่กูอยากรู้เฉยๆว่าคือปอบมันมีตำนานจริงๆถูกปะคือมันมีแบบสิ่งเนี้ยเกิดจริงๆแต่กระสืออะมันมีจริงๆไหมไอ้นี่อยากรู้เฉยๆ ปอบคือคนที่เล่นของแล้วแบบของมันเข้าตัวมันกลาย แล้ว ตาย ต้ มั อง นกลาย กิ เป็น นปอบอะกินของ ต้องกินของดิบถูกไหม เออ แล้วกระสือนี่คือยังไง กระสือคือถอดไส้ถอดหัวแล้วก็เอาไส้บินไปอะอันนั้น แต อะ กไปหมด อ่ะเอาเป็นว่าคนคอมเมนต์มานะคะคุณคิดว่าปอบหรือกระ กระสื สือ อแมส แมสกว่ากันเปิดเลยค่ะกะเปิงอะไรของกูอะไร อันนี้กระหัง กะหังเปิง อันนี้ อะไร ปอบ ปอบ เป็ดไป อันนี้เป็ด เปิง เอ็ด แม่นาค พวกเรามีสีว่ะพวกเรามีสี เขาอะไรสนิทเลย เลิศ เหนื่อยว่ะอ่ะแต่เอาจริงพูดถึงผีนะมันน่ากลัวใช่ไหม ใช่ ระหว่างผีเนี่ยน่ากลัวกับฆาต ฆาต ก ก ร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  ม ม จำไม่ได้ เข้ามาได้ครับเข้ามาได้ คือจริงๆชื่อมันดูน่ากลัวมันน่ากลัวหรือเปล่า เรื่องราวเหรอเรื่องราวมันก็จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวหรอกมันจะออกไปทางคอมเมดี้ด้วยเนาะ คร่าวๆได้ไหม ถ้าเล่าคร่าวๆว่ามันเกี่ยวกับอะไร ผมกับแจมจะเป็นโรคนละแบบกัน คนละฝั่งเลยคนละฝั่งกันเลย คนละฝั่ง คือฝั่งของผมเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแก๊งเพื่อน4 คนที่มีโดยมีเหน่งมีตรีมีพี่พอยต์แล้วก็อาไทย4 คนแก๊งเพื่อน4 คนเหมือนอยากจะไปปาร์ตี้ส่งท้ายกันเพราะว่าตัวเหน่งที่รับบทในเรื่องเนี่ยกำลังจะไปทำงานที่เมืองนอกแล้วจะส่งท้ายกันไปปาร์ตี้กันแล้วเกิดไปเจอแพรวาคือแก๊งพวกนี้มันก็เป็นแบบแก๊งแบบวัยรุ่นอะ เฟิร์ส แล้ว สนุก แล้วก็เลยไปนั่งกินเหล้ากันแล้วทีนี้ภาพก็ตัดไปตื่นขึ้นมาแพรวาตายอะไรอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ใช่ก็เลยจะมาหากันว่าใครเนี่ยเป็นคนฆ่ากันแน่ประเด็นก็คือตื่นมาไม่มีใครจำอะไรได้เลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ต้องมานั่งแบบสืบค้นกันว่าแบบจริงๆแล้วใครเนี่ยเป็นฆาตกรกันแน่ส่วนแจมก็จะเป็นตำรวจ ผมคือตำรวจที่ได้รับคดีมาคดีหนึ่งซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้คดีอะไรพวกนี้เลย แต่ว่าพอสืบมาเรื่อยๆทุกอย่างมันกลับมาเชื่อมโยงกันว่าในคดีนี้มันมีอะไรที่มากกว่าคดีเล็กๆตรงนี้ที่มันกลายเป็นคดีใหญ่อย่างการฆาตกรรมขึ้นมา มีสิทธิ์ไหมที่คุณจะเป็นฆาตกร ทุกคนมีสิทธิ์หมด นี่ทุกคนมีสิทธิ์เป็นฆาตกร เพราะทุกคนมีสิทธิ์หมดซึ่งความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่คนดูจะรู้ไปพร้อมๆตัวนักแสดงพร้อมตัวละครไปด้วยเรื่อยๆเลยผมว่าตรงนี้มันน่าสนใจ จริงๆนักแสดงก็คือมี4 คนนี้มีแจมมีฟ้าด้วยใช่ป่ะ ใช่ นักแสดงหลักก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มีนักแสดงอื่นๆอีกที่เก่งๆหมดเลยนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยบางคนนี่เราเคยดูผลงานของเขามาแต่ละคนนี่คือพอมาร่วมงานด้วยจริงๆอ่ะโอ้โหฮากันกระจาย แต่ เลย จริงๆแล้วคือเป็น มีคอมเมดี้ด้วย อันนี้คือ มีความเป็นคอมเมดี้ด้วยใช่ครับ กี่ตอนจ๊ะกี่ตอน มี8 ตอนครับทั้งหมด8 ตอน วันไหนอะไรยังไงบ้าง อยากดู โปรโมทซิ ทำยังไง ครับฝากด้วยนะครับกับฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับภาษาอังกฤษ The Tipsy Mystery ครับ ครับผมทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลา 20:30 นะฮะ ครับเริ่มตอนแรกวันพุธที่ 23 กรกฎาคมนี้ครับ ครับผม ช่องทาง ก็ดูได้ที่ช่องวัน 31 แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่ง อันคัดเวอร์ชันนะครับดูได้ที่แอปวันดีนะครับ เย้ วันเดียวออริจินอลนะคะเอาเป็นว่าฝากด้วยนะคะ ครับฝากด้วยครับ ฆาตกรรมจำไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ ด้วยนะคะน่าจะสนุกสนานแน่นอนโอเค วันนี้ถือว่าเราได้เป็นเพื่อนกันอย่างแท้จริง นะคะ ขอบคุณแจมแล้วก็เหน่งนะคะ ขอบคุณ ที่มาเยี่ยม มาก วันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อยากให้ใครมาออกลำดับวัดใจอีกนะคะพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะเฮ้ยถ้าสมมติจะส่งเพื่อนมาเล่นเกมนี้คุณนึกถึงใครไหมในช่องนี้ ที่บอกว่าตัวตึงเลยเล่นเกมนี้เราต้องปัง เอาไอตีมาไป ตีเหรอ ตีมา ตีมาโอเค คุณมาชื่อหนึ่ง คุณจะ ถึ ส่ง งว่าใน ในเกม เกมนี้ ใน ลำดับวัดใจเกมนี้แล้วมัน พี่เตอะ เตตะวัน เต เตตะวันนี่มาทุกคอนเทนต์จริงๆชื่อ โอ นี้ เคได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ